นะครับเดี๋ยวมาลองใช้เหยื่อเจนวันนะครับเป็นสีเขียวเคโลขึ้นน้ำตรงไหนบ้างดีเรียบร้อยอยู่แล้วตัวหนึ่งหมายนี่แหละเรียบร้อยอยู่ไม้เดียวเลยใช่ตัวหรือเปล่าเรียบร้อยนั่นมันได้ไม่แล้วเรียบร้อยลองดูครับเจนวันเรียบร้อยกัดอีกแล้วเรียบร้อยตายเลยวันนั้นปากล่องแบบนี้นะปากล่องน้ำนะครับอาจจะมีปลาเปลี่ยนกบไม้ให้แกครับเรียบร้อยอยู่เลยสวัสดีนะทั้งหลายวันนี้ก็มีเหยื่อให้ทดลองใช้อีกแล้วนะครับเจนวันรุ่นใหม่อัปเกรดโปรเจกต์ซิงเกิลพัทฉบับสมบูรณ์นะครับตัวนี้ก็หลังจากคลิปนี้ออกไปก็น่าจะวางจำหน่ายได้แล้วนะครับติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจ Fishing Easy เลยนี่ไงครับเจนวันนะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นเจนวันเรียกได้ว่ามีการ์ดกันสวะ2ชั้นนั่นเองครับผมนะตัวเจนวันรุ่นเก่านะครับว่ากันสวะได้ดีแล้วนะตัวนี้กันสวะได้ดียิ่งกว่าอีกเพราะมีการ์ดถึง2ชั้นนะครับมีฟอนต์การ์ดแล้วก็ท็อปการ์ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวแรกที่ผมได้รับจากนาเดียวมาในการเทสมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับตัวฟอนต์การ์ดก็จะเล็กๆหน่อยนะครับเพราะเป็นตัวรุ่นแรกนะครับเป็นตัวโปรโตไทป์นะผมก็ได้แจ้งปัญหาไปกับนาเดียวแล้วนะครับนาเดียวก็ได้ทำการแก้ไขปรับปรุงนะครับทำออกมาให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับก่อนที่จะวางจำหน่ายตัวนี้เทสกันค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับเทสเตอร์ก็ทำงานกันหนักเดี๋ยววันนี้เราจะสลับกันใช้ไปนะครับระหว่างเจน1และก็เจน2นะครับสำหรับเจน1นะครับข้อดีเลยก็คือในการตียัดป่าของเขานะครับถ้านาเคยใช้เจน1รุ่นก่อนนะครับรุ่นแรกนะครับจะรู้ว่าเจน1เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษเลยก็คือมันตียัดป่าแบบว่าไม่ต้องกลัวติดอะไรเลยนะกาดกันสวัสดอย่างดีแต่ว่าปลากัดก็ติดง่ายเหมือนกันครับผมนะนั่นคือข้อดีของเจน1ส่วนตัวนี้นะครับนะใช้เจน2เบ็ดเปิดง่ายเท่าไหร่เจน1ตัวนี้ง่ายเหมือนกันครับผมนะด้วยความที่ว่ามันคือ FGS Plus นะครับฉบับสมบูรณ์ที่พัฒนาออกแบบมาโดยพี่เดียวนะครับ Fishing Easy นะครับจนออกมาให้ได้ในรูปแบบของเจน1ตัวนี้นั่นเองครับผมโอเคครับไปนะครับก็มาถึงหมายแล้วเดี๋ยวไปตกปลาดีกว่านะครับเดี๋ยวมาลองใช้เหยื่อเจน1นะครับเป็นเจน1ตัวเทสนะตัวนี้นะตัวสมบูรณ์ยังไม่ได้ใช้นะครับอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยนะเป็นสีเขียวเคโลไปดูดีกว่าเหยื่อลอยน้ำนะครับสภาพแหนแบบนี้โอเคนะสบายครับฮะถ้าแหนหนาเกินไปก็เกาะคันช่วยครับเกาะอย่างนี้นะถ้าแหนหนาก็เกาะอย่างนี้ตึกนะครับเหยื่อมันก็จะมาซ้ายขวานะครับสร้างแอคชั่นเดี๋ยวมีเสียงแจ๊ก
ร้อยอยู่เลยตัวหนึ่งนี่ไงโอ้โหมาแล้วครับตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะเจนวันครับนะครับก็ไม่ถึงกี่นาทีไม่ถึง5 นาทีได้นะไม่ถึงนะเนี่ยครับมาแล้วครับตัวแรกนะกัดเข้าเต็มที่เลยครับไม่ได้ส่งด้วยนะครับก็เป็นเหยื่อเจนวันนะครับเจ็บครับตัวนี้ปล่อยไม่ได้ครับผมโอเคไปเดี๋ยวไปหาตัวต่อไปดีกว่าแอคชั่นออกดีมากเลยเชื่อกันไหมเนี่ยลิงดักไส้ไม่ใช่โอ้แอคชั่นครับเสียงดังสะใจมากเฮ้ยตามครับตามมันขึ้นเลยมานี่กัดก็กัดมาอย่างนี้แหละกัดมันตามมาเราบอกแล้วตามมาโอ้ยดูเห็นไหมกัดเจนวันเรียบร้อยโอ้เหยื่อหลุดไปแล้วกัดเจนวันฮะไงล่ะบอกแล้วมันตามอยู่เรียบร้อยขอถ่ายรูปหน่อยเถอะไว้นี่แหละ4 คนครับมี2 ตัวครับอยู่แล้วมาแล้วนี่ว่าจอนหน้าได้ไหมนี่ก็เล็กกว่านี้อ้าวมาแล้วครับเหยื่อเจนทูนี่ครับกัดเจนทูครับสีเขียวนะตัวนี้นะผมบอกพอแล้วก็ไม่ใช้เจนทูนะวัดจะได้ไม่พลาดครับผมเอาแต่รู้ไหมอุ้ยเรียบร้อยเหยื่อตีร่องกับตัวตีร่องครับเจนทูอีกแล้วครับผมอุ้ยนี่ห่างกันไปถึง5 นาทีนะสุดจัดครับนะไปปอเราตัวที่2ครับเจนทูเหมือนเดิมนี่ครับใช้สวยมากเลยตัวนี้สวยๆเลยนะกัดเจนทูโฟกัสซิงเกิลพัดนะครับตัวนี้กัดแล้วติดแน่นอนครับเพราะไม่มีอะไรไปขวางเลยนะโอเคให้ไต่ไปปลดปลาตีบ้างดีกว่าโอ้ยอยู่ไม้เดียวเลยตัวนี้ใหญ่นะตัวนี้ใหญ่ใช้ได้เฮ้ยอันนี้อีกตัวหนึ่งปะอีกตัวมีอีกตัวกันโอ้ยตัวนี้ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้กบสายมากู้ปลาไปแล้วสุดจัดมากู้นะครับเป็นเหยื่อกบสายตีไปไม้เดียวเลยครับตัวนี้น่าจะเท่ากันแหละไซส์ปานาครับเต็มที่ผมว่าน่าจะ3 ขีดได้อยู่3 ขีดครับผมดูครับสุดจัดครับไปถ่ายรูปหน่อยเจนทูครับดูไอ้ตัวนี้ลูกเพิ่งเกิดเมื่อปีที่แล้วได้มั้งเนี่ยดูครับยังกัดติดอ่ะโอ้โหลูกช่อนบล็อกเลยครับยังกัดเจนทูติดครับผมนะโอ้โหไซส์นี้อุ้ยกัดลาวอยู่ลาวตัวใหญ่เว้ยใหญ่โบใหญ่อุ้ยมันตายพอดีวันนี้ปวดแขนตายอุ้ยขึงโลตัวนี้ขึงโลอุ้ยใหญ่เว้ยโอ้ถ่ายห้องเลยปะนั้นถ่ายห้องอ่ะปะวัดกันเนื้อปะนั้นกัดเจนทูครับผมนี่ครับไม่มีพลาดตัวนี้กัด2 ทีนะกัด2 ครั้งครับนะบอกว่าไม่ได้กดฟีตาปูนส่งอะไรเลยครับลดคันแล้วก็วัดอย่างเดียวนะส่งไม่ได้โดดน้ำเลยตายส่งไม่ได้เลยสุดจัดครับเจนทูติดกกลิ้นอีกแล้วแม่ปอมาลง
ผมดูตรงนี้ครับผมเห็นมันมีปลาขึ้นนะเนี่ยเป็นเม็ดเจนวันครับผมเจนวันสีเขียวเคโลลองดูกัดครับจะดูหรือเปล่าเนี่ยดูหรือเปล่าเนี่ยจะดูหรือเปล่าอะไรนะโอ้ยจะหรือเปล่าจะลงหรือเปล่าอุ้ยชนใหญ่ครับอุ้ยตัวเป็นโลอ่ะอ๋อขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ยมันหมดก่อนครับอุ้ยตัวเป็นโลเลยเป็นโลอ่ะเป็นโลจริงๆอ่ะเนี่ยโลจริงอันนี้โลจริงอุ้ยโลจริงครับนี่อ่ะโอ้โหนี่เลยโอ้โหไม่หลุดครับติดอย่างนี้ไม่หลุดไม่โอ้ยเหี้ยหลุดโอ้โหเสียดายอ่ะตีใหม่ครับโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมาดูครับผมกลับมาย้ำที่เดิมโดนเลยโดน2 ไม้เท่านั้นครับผมกัดเต็มวันเจนวันเต็มปากเลยเจนวัน FGS พัดเนี่ยตัวทดลองนะครับตัวนี้ตัวเทสนะไอตัวที่สมบูรณ์นะแจ่มกว่านี้ผมบอกเลยนะครับนะปลาช่อนไซส์ประมาณ3 ขีดโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยตีปลาง่ายๆครับดูว่าตาเบ็ดมันติดข้างบนหรือข้างล่างนะครับถ้าติดข้างบนแล้วก็ม้วนลงกลับฝั่งตรงข้ามกันตัวนี้ติดข้างบนครับเนี่ยจับตาเบ็ดน้ำมันแล้วก็กระทุ้งลงหลุดแล้วเรียบร้อยครับเจนมันนะครับเดินมาเก็บปลาครับดูครับปลาของปอครับโอ้โหนี่มันปลาพวงนี่ไม่ใช่ปลาช่อนโอ้แต่ละตัวเจนทูอย่างเดียวเลยใช่ไหมเพื่อน ไม่มีเหยื่ออื่นนะเพื่อน ไม่มีเหยื่ออื่นครับเจนทูอย่างเดียวครับผม
เอาโอ้โหบ้าไปแล้วครับ เดี๋ยว นี่ ไม่เคยตกปลา มันเป็นร่องรถไถครับตรงนี้นะกัดอีกแล้วเรียบร้อยติดอยู่ครับมาแล้วอีกเส้นหนึ่งมาแล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับต้องส่งรถไปคันเลยอ่ะครับเพราะว่าปลามันตัวเล็กครับเจนทูฟอร์เก็ตซิงเกิลพัดครับผมแก่นจริงๆเฉียบยังไม่ปัตตี้นะยังไม่ปัตตี้นะอุ้ยตายห่าได้แบบนี้ไม่อยากใช้เราเจนทูอ่ะปวดแขนดูตึงเหมือนกัดแล้วนี่บ่ตายเลยวันนั้นตายแล้ววันนั้นตายแล้วไม่ตายโอ้เล่นใจเจนทูเพื่อนปวดแขนยังนี่บ้าปะมันลานปะนี่ นี่มาเจอไม้นี่ก็ไปยุ่งเลย ไม่ต้องเลยนี่ได้เหยื่อเจนทูครับผมตัวเดิมเลยสีดำสีหมานกัดเราอุ้ย เดี๋ยวนานเลยบัดเทิง อุ้ยกัดไหนนี่เจนทูครับผมนะกลับไปตีร่องเดิมเมื่อกี้เรียบร้อยเลยหนูว่าน่ามีตัวเยอะเลยมี พอต้องใส่ต้องถ่ายอย่ามองเลยแหละ ว่าจีเกกูอย่างนั้นที่นู่นไม่เดียวจีดไม่เดียว เรื่องวันอื่นไหม
ปลาเลี้ยงมาเราอยู่ไหมอยู่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรกันครับเนี่ยก็ตรงนี้สักตัวโอ้ยเจนทูสุดจัดรัดบอกถึงโลตัวนี้วะ แยกกันเลย ถึงโล แยกกันเลย ตายแล้วไม่อยากตกเลยครับปลาจ้อนปวดมือตายนี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับเดี๋ยวให้ดูนี่ใหญ่โชว์ได้ครับกัด Forget Single สีดำ Forget Single พัดครับเหยื่อสีดำนะติดคางล่างเลยเพราะมันกัดแล้วมันม้วนตัวครับเก็บปลาก่อน โอ้ยคลิปเยอะเนี่ยเพื่อนเลยตัวนี้ทั้งไอ้ไหนทุ่งตัวแบบไหนอ่ะ ออกเลย ตัวนี้ตัวไหน 10 บาทตัวเอาลุดปากล่องแบบนี้นะปากล่องน้ำนะครับอาจจะมีปลาล่าเหยื่อนะครับมาอยู่นะเพราะมันจะมีลูกปลาเล็กปลาน้อยมาครับอุ้ยกัดอีกแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วครับว่ามันจะมีปลานะเพราะปลาเล็กปลาน้อยจะมาอยู่กันครับมาเอากันอยู่ตรงนี้แหละรุดตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้อยู่แล้วเอารุดลาวเฮ้ย มันไม่เกินมันในร่างมันมีโอกาสแล้วมัน ไม่เดียว เจ็บนะครับ มัน จับเยอะหลายนะว่าจับ มัน ตีได้ไปตรงนี้ลงเลย เฮ้ยหลุดครับ โอ้โหเดี๋ยวกลางคืนเลย เปลี่ยนกบไม้ให้ก่อนครับกบยางหลุดอยู่เรียบร้อยอยู่เลยยังหน่อยร้อยโดนมาโก้ครับโดนมาโก้ครับกูเปลี่ยนกบไม้เลยไม่ไหวแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้ไซส์สวยอยู่โดนมาโก้ครับผมนี่มีน้าก็มาตกอยู่อุ้ยกัดครับกบทรายมาโก้ครับผมจาก Fishing Easy เรื่อยกันต่อครับกัดอีกแล้วอุ้ยตีกัดไม้ต่อไม้เลยครับกัดไม่โดนครับ
ดี๋ยวตกต่อครับ มี2-3 ตัวครับตรงนั้นกัดลูกปลาตายครับแบบนี้วัดกันตายตาเหลือกครับตายอีกแล้ว ตัวเก่ายังไม่ทันจะช่อไม่ถึง2 นาทีครับตัวใหม่มาอีกแล้วน้าเล่มโรงกลางเลยไปปะรบว่าข่อยมาแล้วกัดแมนทางก็วันนี้นับรวมๆไปก็17 แต้มครับผม27ใช่ไหมปะ มันหยิบ นะเดี๋ยววันหน้าไปมาใหม่ครับผมวันนี้ขอปิดคลิปนะลืมปิดคลิปครับพี่หมายนะโอเคครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ